สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับในยุคนี้เราอาจไม่ได้ยินเสียงระฆังวัดบ่อยเท่าเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ไม่ได้เผชิญศึกกลางสนามรบแต่ต้องเผชิญเสียงรบกวนทางดิจิทัลตลอดทั้งวันเสียงไลน์ดังแจ้งเตือนเด้งข่าวสารถาโถมความคิดเห็นปะทะความคิดเห็นคำถามคือในโลกที่ไม่เคยเงียบเราจะมีสติได้อย่างไรวันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะในหัวข้อการมีสติในโลกเสมือนจริงโดยอาศัยภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าซึ่งแม้จะผ่านมาแล้วกว่า 2,500 ปีแต่กลับทันสมัยกว่าที่เราคิดมากนักโลกดิจิทัลคือสนามฝึกสติพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ในสมัยพุทธกาลสิ่งรบกวนคือเสียงคนความคิดในสมัยปัจจุบันสิ่งรบกวนเพิ่มมาในรูปของหน้าจอแอปข่าวปลอมและอารมณ์ที่ถูกกระตุ้นอย่างรวดเร็วโลกเสมือนจริงไม่ใช่ศัตรูของการปฏิบัติธรรมแต่เป็นสนามฝึกสติที่เข้มข้นที่สุดเพราะทุกการเลื่อนหน้าจอคือโอกาสที่จะเห็นว่าใจเรากำลังอยากรู้อยากเห็นหรือไม่ใจเรากำลังโกรธหลงหรือหลงเชื่อหรือไม่หากเรารู้ทันโลกดิจิทัลจะกลายเป็นครูไม่ใช่ผู้ขโมยสติของเราช่วงที่3เสียงรบกวนที่แท้จริงอยู่ที่ไหนหลายคนคิดว่าถ้าไม่มีมือถือใจฉันคงสงบแต่พระพุทธเจ้าสอนว่าเสียงภายนอกไม่ได้รบกวนใจสิ่งที่รบกวนคือใจที่เผลอไหลตามเสียงนั้นเสียงแจ้งเตือน1 ครั้งไม่ได้ทำให้เราฟุ้งซ่านแต่ความอยากตอบความอยากรู้ความกลัวตกข่าวต่างหากที่ทำให้ใจไม่สงบนี่คือหลักอริยสัจทุกข์คือใจฟุ้งซ่านวุ่นวายเหนื่อยล้าสมุทัยคือความยึดติดความอยากความหลงในข้อมูลนิโรธคือความสงบที่เกิดจากการรู้เท่าทันมรรคคือสติสมาธิและปัญญาเมื่อเห็นเหตุเราจึงดับทุกข์ได้วิธีปฏิบัติสติในโลกออนไลน์พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสติปัฏฐาน4เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตดิจิทัลได้ทันที 1. มีสติกับกายขณะใช้มือถือรู้ตัวไม่ว่าไหล่เกร็งหรือไม่หายใจตื้นหรือไม่แค่รู้ลมหายใจ 1-2 ครั้งใจก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน 2. มีสติกับเวทนาอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกอย่างไรพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆรู้สึกแล้วไม่ต้องรีบตอบ 3. มีสติกับจิตรู้ทันว่าใจตอนนี้กำลังโกรธกำลังหลงหรือกำลังอยากเอาชนะแค่รู้ใจก็คลาย 4. มีสติกับธรรมเห็นไตรลักษณ์ในโลกออนไลน์ทุกโพสต์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปไม่มีอะไรควรยึดถือเป็นตัวตนถาวรเป้าหมายของการมีสติในโลกเสมือนจริงไม่ใช่เพื่อหนีโลกแต่เพื่ออยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์เป้าหมายไม่ใช่การเลิกใช้เทคโนโลยีแต่คือใช้เทคโนโลยีโดยไม่ถูกมันใช้เมื่อเรามีสติเราเลือกเสพไม่ใช่เสพติดเราใช้ข้อมูลไม่ใช่ถูกข้อมูลครอบงำเราอยู่กับปัจจุบันขณะแม้อยู่หน้าจอนี่คืออิสรภาพที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้